อากงเดี๋ยวนี้ไม่คุยกับเขาเลยนะ ใครจะไปคุยกับโทรศัพท์เฉยๆอย่างแกเชยทั้งคู่นั่นแหละต้องฉันสิสมาร์ทโฟนพัฒนาเลยใครว่าเชยมีคนเชยกว่าฉันอีกไหนโน่นไงเชยใครจะเป็นยังไงก็ช่างแต่บ้านจางเราพัฒนาแล้วใหม่ข้าวมือถือมื้อพกพาไม่ต้องเวฟอีกขั้นแห่งนวัตกรรมอาหารจากพรานทะเล